ยิ่งเราต้องการมีคอนเนคชันที่มีอิทธิพลมากเท่าไหร่ความรู้และทักษะของเรามันจะต้องใหญ่พอๆกับคอนเนคชันที่เราต้องการครับอะไรก็ตามที่คุณจะต้องขายตัวตนและต้องเป็นในแบบที่คุณไม่ได้อยากจะเป็นจริงๆนั่นคือสิ่งที่คุณไม่ควรแลกครับคุณผู้ฟังคิดว่าอะไรในชีวิตที่มันควรจะเป็นลำดับความสำคัญอันดับหนึ่งในชีวิตของคุณเลยซึ่งถ้าสิ่งนี้มันพังที่เหลือจะพังไปหมดเลยคุณผู้ฟังคิดว่าสิ่งนั้นคืออะไรครับ สุดท้ายแล้วไม่มีการรู้คุณค่าใดๆในโลกที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการรู้คุณค่าการดูแลตัวเองครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับในที่สุดก็ได้รับการตีพิมพ์เป็นฉบับภาษาไทยครับซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่อยากอ่านเวอร์ชันเต็มในภาษาที่เข้าถึงง่ายใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้ครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าหนังสือเล่มนี้พูดถึงอะไรและเราจะได้บทเรียนอะไรกันบ้างหนังสือเล่มนี้ครับที่ถูกเขียนโดยคุณสตีเฟนแบตเลตได้นำชุดความคิดความสำเร็จที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นปรัชญาส่วนหนึ่งครับซึ่งถูกแบ่งออกมาเป็น4เสาหลักในแต่ละเสาหลักคือสิ่งที่เราจะต้องจัดสมดุลครับเสาหลักแรกที่เราจะพูดถึงกันคือเรื่องของ self how to build the self that you wish ทำอย่างไรเราถึงจะมีตัวตนในแบบที่เราต้องการผมเลยอยากให้ทุกท่านลองคิดภาพถึงตัวคุณที่ประสบความสำเร็จครับตัวคุณที่มีความสุขมีบารมีมากๆเลยคนคนนั้นเป็นแบบไหนครับผมอาจจะแนะนำให้คุณผู้ฟังลองหลับตาแล้วก็นึกถึงคนคนนั้นดูก็ได้ครับทีนี้คุณอาจจะเห็นภาพตัวเองเก่งขึ้นฉลาดมากขึ้นสุขุมมากขึ้นมีภาวะผู้นำมากขึ้น นั่นแหละครับคือตัวตนในอุดมคติที่เราจะมาสร้างกันซึ่งคุณสตีเฟนบัตเลตได้บอกว่าหากเรามาลองเปรียบชีวิตความสำเร็จเป็นถังแต่ละใบคุณจะต้องค่อยๆเติมน้ำลงในถังทั้ง5ใบนี้คุณไม่สามารถเติมน้ำให้คนอื่นได้หากถังแห่งชีวิตคุณไม่มีน้ำสักหยดเลยถังใบแรกก็คือความรู้ของคุณ What do you know อะไรคือสิ่งที่คุณรู้พูดได้ง่ายๆครับ ไม่ว่าคุณจะอยากพัฒนาตัวเองหรืออยากสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามความรู้ที่คุณมีจะเป็นตัวจุดประกายถังใบอื่นๆครับถังใบที่2ก็คือ what you can do ทักษะที่คุณมีซึ่งแน่นอนว่ามันมักจะเป็นทักษะที่ถูกต่อยอดมาจากถังใบแรกสิ่งที่เรารู้นั่นเองยกตัวอย่างครับผมอาจจะรู้หนังสือเยอะแล้วผมก็มีทักษะในการพูดด้วยผมเลยเอาทั้ง2อย่างนี้มารวมกันกลายเป็นการสื่อสารสรุปหนังสือการพูดในที่สาธารณะเพราะผมรู้ว่าผมจะต้องสื่อสารใช้น้ำเสียงใช้ท่าทางอย่างไรเพื่อที่จะดึงดูด engage คนเริ่มเติมถังใบที่1กับถังใบที่2ครับห้ามข้ามลำดับนะครับถังใบที่3 who you connect with สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ในช่วงหลังๆมาครับความเก่งความรู้ของเรามันมีจำกัดครับแต่ระดับความสำเร็จของเราไม่จำกัดและองค์ประกอบตัวสำคัญนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้จักใครครับ who you connect with ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยได้ยินเรื่องของคำว่า connection เราทุกคนอยากมี connection ใช่ไหมครับแต่แม้แต่คุณสตีเฟนบัตเลตเองก็กล่าวครับสิ่งที่เราพลาดกันได้ง่ายมากที่สุดก็คือเรามักจะไปหา connection โดยที่เรายังขาดสกิลแล้วก็ขาดความรู้ยิ่งเราต้องการมี connection ที่มีอิทธิพลมากเท่าไหร่ความรู้และทักษะของเรามันจะต้องใหญ่พอๆกับ connection ที่เราต้องการครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าความรู้กับทักษะสำคัญก่อน connection ครับทีนี้ถังใบที่4 What about your resources ทรัพยากรที่คุณมีเงินสภาพแวดล้อมที่คุณมีหน้าที่การงานของคุณสิ่งนั้นเป็น resource ทั้งหมดที่คุณมีครับหากผมทำงานในองค์กรที่ใหญ่แล้วก็มีโอกาสได้ไปต่างสถานที่ค่อนข้างเยอะผมก็มีโอกาสที่สูงที่จะได้รับคอนเนคชั่นได้รับโอกาสใหม่ๆได้เจอสิ่งที่แปลกหูแปลกตามากกว่าคนอื่นนี่คือ resource ที่ผมมีและในขณะเดียวกันหากผมมีคอนเนคชั่นที่ดีด้วยนะครับอาจจะเป็นคอนเนคชั่นที่สามารถเป็นเมนเทอร์ให้ผมทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการอยากสร้างความสำเร็จ
ถังใบที่1 2 3 4ของผมค่อยๆถูกเติมมาเรื่อยๆแล้วครับทีนี้และทีนี้ถังใบสุดท้ายครับถังใบที่5 What do you do to make the world interested in you อะไรคือสิ่งที่คุณทำเพื่อให้โลกสนใจคุณผมขออนุญาตแปลในบริบทนี้นะครับอะไรคือสิ่งที่คุณทำและทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นนั่นเองงานที่เราทำครับล้วนแล้วมีเหตุผลที่ดีอยู่เสมอครับถ้าเป็นงานที่สุจริตดังนั้นลองมองให้เจอหน่อยครับงานที่คุณผู้ฟังกำลังทำอยู่ความฝันที่คุณกำลังค่อยๆสร้างทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นอย่างไรได้บ้างสิ่งนี้แหละครับคือถังใบที่5เมื่อคุณเติมถังใบที่1 2 3 4 5ครบยังไงคุณก็เป็นคนที่เก่งยังไงคุณก็มีโอกาสสำเร็จมากกว่าค่าเฉลี่ยคนทั่วไปเสมอครับ ดังนั้นความรู้ทักษะเครือข่ายทรัพยากรและชื่อเสียงคือสิ่งที่คุณต้องมีเพราะเราไม่สามารถเติมน้ำให้ผู้อื่นได้ถ้าถังของเราแห้งเหือดนั่นเองอันนี้คือปรัชญาชีวิตข้อที่1ผมอยากดูมุมมองคุณผู้ฟังครับคิดว่ามีถังใบไหนที่คุณอยากจะเพิ่มเข้าไปอีกหรือเปล่าถ้ามีลองคอมเมนต์ดูได้นะครับเพราะว่าจะเป็นโอกาสดีมากถ้าเราได้มาถกสิ่งที่แตกต่างไปจากชุดความรู้เดิมกันทีนี้เรามาดูข้อที่2ครับผมอยากจะถามแบบนี้ครับ คุณอยากจะเป็นคนที่จดจำสิ่งที่คุณเรียนเชี่ยวชาญสิ่งที่คุณได้ศึกษามาในระยะเวลาอันสั้นไหมครับซึ่งหนึ่งในเคล็ดลับที่เร็วที่สุดทรงพลังที่สุดที่จะทำให้คุณเรียนรู้อะไรได้เร็วมากๆสิ่งนั้นคือการแบ่งปันความรู้ครับยิ่งเราสอนเราจะยิ่งเข้าใจเพราะเราจะต้องเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาตกผลึกผ่านการสื่อสารที่เรียบง่ายที่สุดแล้วต้องเอามาถ่ายทอดให้ผู้อื่นดังนั้นคนที่สอนจึงต้องเข้าใจสิ่งที่ตัวเองสอนมากที่สุดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองคุณผู้ฟังเก่งเรื่องอะไรครับลองเอาสิ่งนั้นมาสอนดูก็ได้ครับโดยที่คุณไม่ต้องคาดหวังผลตอบแทนเลยและคุณจะเห็นผลลัพธ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นครับ มันจะเริ่มกลายเป็นแบรนด์ของคุณ มันจะเริ่มกลายเป็นตัวตนของคุณ คุณจะเริ่มสนุกกับการเรียนรู้มากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าคุณจะเข้าใจสิ่งที่คุณเรียนจากการที่ได้เอาไปแบ่งปันให้ผู้อื่น อันนี้คือปรัชญาข้อที่2ครับทีนี้เรามาดูตัวที่3ในโหมดของ self ครับ be authentic never negotiate about your character ว่ากันว่าครับ อย่าเจรจาเรื่องใดๆก็ตามที่ทำให้คุณต้องละทิ้งการเป็นตัวของตัวเอง มันคือสิ่งที่เรียกว่า unnegotiate ครับ อะไรก็ตามที่คุณจะต้องขายตัวตน และต้องเป็นในแบบที่คุณไม่ได้อยากจะเป็นจริงๆ นั่นคือสิ่งที่คุณไม่ควรแลกครับ คาแรคเตอร์ของคุณคือสิ่งที่จะพาคุณไปได้ไกลกว่าผลประโยชน์ระยะสั้น คนจะจดจำคาแรคเตอร์ของคุณนั่นเอง หนังสือเล่มนี้จึงแนะนำครับว่าบททดสอบคาแรคเตอร์หรือบททดสอบตัวตนของเราที่แท้จริงคือสิ่งที่เราทำในตอนที่ไม่มีใครมองอยู่คุณจอห์นวูเดนได้กล่าวไว้แบบนี้เลยครับคุณสามารถสร้างตัวตนในแบบที่คุณต้องการได้เพราะคุณสร้างมันขึ้นมาได้แม้จะไม่มีใครมองคุณอยู่เลยนั่นเองแล้วเมื่อคุณสร้างตัวตนเขาเรียกว่า private victory ได้แข็งมากพอครับหลังจากนั้นตอนที่คุณไปเข้าสังคมไปเจอ public space คุณจะเด่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับเพราะคาแรคเตอร์คุณแข็งแล้วนั่นเองทีนี้เรามาดูข้อที่4 prioritize your first priority ผมขออนุญาตส่งคำถามแบบนี้แล้วกันครับคุณผู้ฟังคิดว่าอะไรในชีวิตที่มันควรจะเป็นลำดับความสำคัญอันดับ1ในชีวิตของคุณเลยซึ่งถ้าสิ่งนี้มันพังที่เหลือจะพังไปหมดเลยคุณผู้ฟังคิดว่าสิ่งนั้นคืออะไรครับช่วยลองตอบผมหน่อยได้ไหมครับผมขอเดาคำตอบนะครับจะต้องมีสักแวบหนึ่งที่คุณนึกถึงสุขภาพถูกต้องไหมครับ ผมชอบการเปรียบเปรยที่คุณสตีเวนได้เขียนเอาไว้นะครับผมอยากให้ทุกท่านลองคิดภาพตามนี้นะครับสำคัญมากข้อนี้ลองคิดภาพว่าสุขภาพของคุณคือโต๊ะตัวหนึ่งแล้วบนโต๊ะนั้นมีของวางอยู่เต็มไปหมดเลยของบางชิ้นคุณเรียกว่าหน้าที่การงานของบางชิ้นคุณเรียกว่าความสัมพันธ์ของบางชิ้นคุณเรียกว่าความมั่งคั่งชื่อเสียงเงินทองของหรูหราของแบรนด์เนมอะไรก็ตามต่างๆนานาทั้งหมดจะถูกเอามาวางไว้บนโต๊ะครับ
คุณสามารถสูญเสียทุกอย่างได้หมดเลยที่อยู่บนโต๊ะคุณชื่อเสียงความสัมพันธ์ความรักของแบรนด์เนมทรัพย์สินคุณเสียมันไปได้หมดเลยครับแต่สิ่งเดียวที่คุณเสียไปไม่ได้ก็คือโต๊ะตัวนี้นี่แหละครับถ้าโต๊ะตัวนี้มีใครมาเอาไปของทั้งหมดที่มันวางอยู่ก็จะหล่นลงไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกต้องไหมครับคำถามคือวันนี้เรากำลังให้อะไรเป็นลำดับความสำคัญที่มากกว่าเจ้าโต๊ะตัวนี้อยู่หรือเปล่าเวลานอนกับเวลางานคุณให้ความสำคัญกับอะไรอาหารต่อสุขภาพกับอาหารทำลายสุขภาพคุณใช้เวลากินอะไรมากกว่ากันการออกกำลังกายกับการอยู่เฉยๆไถโซเชียลมีเดียคุณให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันวันนี้คุณดูแลโต๊ะของคุณได้ดีแล้วหรือยังครับคุณผู้ฟังผมว่าข้อนี้เป็นปรัชญาที่น่าสนใจมากครับสุดท้ายแล้วไม่มีการรู้คุณค่าใดๆในโลกที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการรู้คุณค่าการดูแลตัวเองครับและนี่คือโหมดของเซลฟ์ครับถ้าคุณผู้ฟังทำตามปรัชญาทั้งหมดแสดงว่าเสาหลักเรื่องของการมีตัวตนที่ดีค่อนข้างที่จะสำเร็จแล้วครับทีนี้เรามาดูเสาหลักตัวที่สองก็คือสตอรี่เมื่อถึงวันหนึ่งคุณจะมีหน้าที่ในการทำให้โลกรับรู้ถึงเรื่องราวของคุณในทางใดทางหนึ่งในที่ทำงานคุณก็จะต้องสร้างชื่อเสียงสร้างผลลัพธ์บางอย่างเพื่อที่จะทำให้คนสนใจผลงานของคุณและคุณก็จะได้รับโอกาสต่างๆหากคุณเป็นผู้ประกอบการคุณก็จะต้องทำให้ผู้คนในสังคมรับรู้ถึงการมีอยู่ของแบรนด์คุณธุรกิจของคุณมันก็คือสตอรี่ของคุณถูกต้องไหมครับคำถามคือเราจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อให้เรื่องราวของเรามันทรงพลังข้อนี้จะดูคล้ายๆเรื่องของการตลาดครับแต่มันง่ายมากเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกท่านฟังวิธีทำการตลาดด้วยตัวคุณเองครับข้อที่ 1มนุษย์จะชอบความไร้สาระเพราะเรื่องไร้สาระบ่งบอกความเป็นคนได้มากกว่าผมอยากให้ทุกท่านลองดูหนึ่งในคอนเซปต์การให้คุณผู้ฟัง Subscribe ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะมีหรือเปล่านะครับจะมีบางช่วงที่ผมบอกว่าตั้งแต่ผมดูสถิติหลังบ้านมาครับ 50% ของคนดู The Library ไม่ค่อยได้กด Subscribe เท่าไหร่เอาแบบนี้ไหมครับถ้าคุณช่วยกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้เรา1ล้านซับครบ1ล้านปุ๊บผมพาทีมไปเที่ยวเลยมันดูไม่ได้มีสาระอะไรถูกต้องไหมครับแต่สิ่งนี้ทำให้คุณสนใจได้มากขึ้นกว่าการที่จะดูแล้วก็ปล่อยให้คลิปผ่านไปและผมจะมีวิธีการทำการตลาดให้คุณกดซับผมได้ดีที่สุดครับกดซับให้ผมเถอะครับตั้ง 50% เลยครับที่ไม่ได้กดถ้าครั้งนี้คุณดูเป็นครั้งที่2 3 4ได้โปรดเป็นกำลังใจกดให้พวกเราเถอะครับนานๆผมจะขอยอดซับนะครับเรื่องไร้สาระเนี่ยแหละครับจะบ่งบอกตัวตนของคุณได้มากกว่าเรื่องที่มีสาระดังนั้นหากคุณกำลังสร้างตัวตนอะไรที่มันดูไม่เป็นทางการอะไรที่มันดูทำแบบไม่ได้คิดอะไรมากๆส่วนใหญ่นั่นแหละครับจะทำให้สตอรี่ของคุณดู powerful มากขึ้นทีนี้เรื่องที่สองครับมนุษย์ไม่ได้มีเหตุผลเลยครับคุณสตีเฟนบาร์เลตได้เอาเรื่องของอคติของมนุษย์มาสมมติคุณผู้ฟังจะทำการตลาดหรือคุณอยากจะสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองแน่นอนวันหนึ่งคุณต้องสร้างครับอคติทั้ง4ตัวนี้จะดีมากๆครับถ้าคุณเข้าใจตัวที่1 peak and rule ครับผมอยากให้ทุกท่านลองคิดภาพตามนี้นะครับคุณกำลังไปสวนสนุกดิสนีย์แลนด์คุณไปเล่นเครื่องเล่นหลายตัวมากเลยแต่เครื่องเล่นที่คุณถูกใจมากที่สุดคือรถไฟเหาะหลังจากนั้นคุณก็ไปกินสายไหมกับเพื่อนคุณไปเล่นเครื่องเล่นเล็กๆน้อยๆหยุมหยิมจนกระทั่งเมื่อเวลากลับบ้านคุณทะเลาะกับเพื่อนและคุณรู้สึกแย่มากคำถามคือเมื่อหมดวันหมดทริปนั้นแล้วคุณคิดว่าคุณจะมองว่าทริปนี้เป็นทริปที่ดีหรือไม่ดีมากกว่ากันครับคำตอบครับมีโอกาสสูงมากที่คุณจะมองว่าทริปนี้เป็นทริปที่ไม่ดีเพราะก่อนกลับบ้านคุณทะเลาะกับเพื่อนถึงแม้ว่าระหว่างวันนั้นคุณจะสนุกกับการเล่นเครื่องเล่นมากๆเลยมนุษย์จะจดจำช่วงเวลาหลักๆอยู่2ช่วงครับในแต่ละสถานการณ์ช่วงที่1ก็คือช่วงที่ความรู้สึกของเขาพีคที่สุด
ก็คือช่วงที่คุณกำลังเล่นรถไฟเหาะเพราะคุณตื่นเต้นกับมันมากที่สุดกับช่วงที่2ที่คุณจะจดจำในเหตุการณ์นั้นก็คือช่วงสุดท้ายก่อนจบเหตุการณ์นั้นครับก็คือตอนที่คุณทะเลาะกับเพื่อนนั่นเองสิ่งนี้เอาไปใช้ได้ในทุกบริบทเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณจะไปเดทกับใครสักคนระหว่างการเดทนั้นมันอาจจะดีไปหมดเลยแต่ในช่วงสุดท้ายคุณอาจจะตกม้าตายจากการที่ชวนเขาทะเลาะก็ได้และเขาก็จะจดจำคุณในทางลบทันที peak end rule ครับช่วงที่พีคที่สุดกับช่วงสุดท้ายก่อนจบคือตัวชี้วัดครับว่าคุณจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอย่างไรทีนี้อคติตัวที่2ข้อนี้ผมชอบครับภาวะเสพติดความยุ่งผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงแอปพลิเคชันสั่งอาหารส่งของอีคอมเมิร์ซอะไรก็ได้ครับหลังๆมาคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาจะมีการ tracking ให้เราเห็นว่าตอนนี้คนขับถึงไหนแล้วเขาอยู่จุดใดบนแมปถูกต้องไหมครับผมอยากให้คุณลองคิดตามนะครับคุณคิดว่าทำไมเขาถึงทำระบบนี้ขึ้นมาทั้งที่ความเป็นจริงแล้วนะครับคุณจะเห็นว่าคนขับอยู่ตรงไหนของแมปเวลาส่งมันก็พอๆกันแหละครับแต่ทำไมเขาถึงยอมลงทุนทำระบบแบบนี้ทุกแอปเลยแอปเรียกรถก็เหมือนกันนะครับคำตอบครับเพราะเขาอยากให้คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมสถานการณ์ได้หรือเห็นถึงความแน่นอนครับเพราะเอาตามหลักเหตุผลเลยนะครับต่อให้เราจะเห็นว่าคนขับอยู่ไหนหรือไม่เห็นเวลารับส่งมันก็เท่าเดิมเดี๋ยวเขาก็จะมาถึงเวลาเท่านั้นเองแต่เพราะอคติการเสพติดความยุ่งเนี่ยแหละครับคนที่ยุ่งหรือมีอะไรให้จดจ่อจะมีความพึงพอใจหรือมีความสุขกว่าคนที่ไม่มีอะไรทำเท่านี้เลยครับสมมุติว่าคุณสั่งของจากแอปหนึ่งแล้วเขาไม่แสดงให้เห็นเลยว่าคนขับถึงไหนแล้วคุณจะหงุดหงิดมากมากๆด้วยครับและคุณก็จะให้คะแนนแอปนั้นต่ำกว่าปกติแต่ถ้าแอปนั้นแสดงให้คุณเห็นครับว่าตอนนี้คนขับถึงตรงนี้แล้วนะครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับจริงไม่จริงไม่รู้ครับแต่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นความพึงพอใจที่คุณจะให้คะแนนเขาสูงมันก็จะเพิ่มมากขึ้นครับอันนี้คืออคติตัวที่2อคติตัวที่3ครับมันเป็นเรื่องของความโปร่งใสเมื่อใดก็ตามที่การตลาดหรือผลิตภัณฑ์ทำให้เราเห็นถึงกระบวนการต่างๆเราจะรู้สึกว่าพวกเขาโปร่งใสกับเราจะรู้สึกว่าเราเชื่อใจเขามากขึ้นคุณผู้ฟังลองเอาไปทำแบบนี้ดูก็ได้ครับลองแชร์ให้โลกรู้เลยครับว่าเนี่ยกระบวนการที่คุณทำผลงานแบบนี้มามีอะไรบ้างคุณทำ1 2 3 4แล้วเมื่อคุณแชร์ไปครับคนจะเชื่อใจคุณทีนี้อคติตัวที่4ความกังวลจากความไม่แน่นอนครับเขาว่ากันว่าสมมติคุณไปสนามบินแล้วเครื่องบินเกิดดีเลย์ถ้าสนามบินแจ้งเตือนคุณว่าเที่ยวบินล่าช้าอย่างเดียวนะครับคุณจะไม่พอใจมันจะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะบ่นสายการบินนั้นแต่ถ้าสนามบินแจ้งว่าเราขอดีเลย์50 นาทีคุณจะรู้สึกเฉยๆมากกว่าเพราะคุณรู้สึกถึงความ certainty หรือความแน่นอนครับมนุษย์ไม่ชอบความไม่แน่นอนครับเท่านี้เลยครับอคติทั้ง4ตัวนี้ครับเป็นแคมเปญที่สำคัญมากในการที่ระบบการตลาดหรือคนที่เป็นอินฟลูเอามาใช้ในการอินฟลูเอนซ์คนครับและคุณก็ได้รู้ความลับนี้แล้วทีนี้ข้อต่อไปครับเรามาพูดถึงส่วนของปรัชญาในส่วนสุดท้ายนี้ How philosophy can make you become better one ปรัชญาจะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้อย่างไรจะมีอยู่3เรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันครับเรื่องที่1คุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆไหมครับสมมุติว่าคุณเป็นนักวิ่งมาราธอนคุณสามารถเลือกฝึกฝนได้2แบบครับแบบที่1ก็คือวิ่ง42กิโลเมตรวิ่งซ้ำๆวิ่งทุกวันไม่ได้แทร็กไม่ได้อะไรกับแบบที่2คุณกำลังฝึกแบบ deliberate practice คุณกำลังฝึกมีการ tracking ดูพัฒนาการมีการจัดการวัน recovery ร่างกายหรือวันพักนั่นเอง
ผลลัพธ์สุดท้ายที่มันเกิดขึ้นครับหากระยะเวลามันนานมากพอการฝึกทั้งสองแบบจะสร้างความแตกต่างกันแบบมหาศาลครับดังนั้นผมเลยอยากจะให้คุณผู้ฟังลองดูหน่อยครับว่าสิ่งที่คุณทำทุกๆวันคุณได้ทำแบบดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าหรือคุณแค่ทำซ้ำแล้วก็ไม่ได้คาดหวังพัฒนาการอะไรให้มันเกิดขึ้น อันนี้คือปรัชญาไคเซ็นครับปรัชญานี้ปรัชญาเดียวทำให้คุณเก่งขึ้นได้แน่นอนครับแม้มันอาจจะเป็นอัตราส่วนที่เล็กมากๆก็ตามแต่หัวเครื่องบินครับหากระยะทางมันไกลมากๆการเบนหัวไปผิดทิศเพียงแค่0.5องศาก็อาจทำให้คุณไปลงอีกที่หมายหนึ่งที่คุณไม่ได้ต้องการไปก็ได้ผมเลยนึกถึงคำกล่าวของมูฮัมหมัดอาลีครับ เขาเคยถามว่ามูฮัมหมัดอาลีอะไรเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของเขา เขาก็เลยตอบครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาทำมันชัดเจนอยู่แล้วเขาฝึกฝนเขาดูแลร่างกายเขาพยายามศึกษาคู่ชกทุกครั้งก่อนแข่งเขาพยายามหาจุดเด่นแล้วก็เอาจุดแข็งของตัวเองมาใช้ในการต่อสู้ทุกครั้งมันเลยทำให้เขาประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่น่าสนใจพอๆกันคือสิ่งที่เขาบอกว่าแต่ผมก็มีสิ่งที่ผมไม่ทำเช่นกันและมันสำคัญพอๆกับสิ่งที่ผมทำเลย เลิกซ้อมคนอื่นไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ผมปฏิเสธที่จะทำแบบนั้นคนอื่นนอนดึกอาจจะทำอะไรก็ตามแต่ผมปฏิเสธที่จะนอนดึกเพราะผมรู้ว่าตารางซ้อมของผมเป็นอย่างไรมีหลายสิ่งที่ผมเลือกที่จะปฏิเสธเพื่อที่จะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมแล้วสิ่งที่ผมปฏิเสธเหล่านั้นแหละมันสำคัญพอๆกับสิ่งที่ผมเลือกที่จะทำเลยอะไรคือสิ่งที่คุณผู้ฟังปฏิเสธและจะไม่ทำครับหากคุณต้องการเป็นคนที่เก่งขึ้น อันนี้คือปรัชญาข้อแรกครับไคเซ็นทีนี้ข้อที่2ข้อผิดพลาดเล็กน้อยจะนำไปสู่ข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ในภายหลังเมล็ดพันธุ์ที่เล็กที่สุดของการละเลยในวันนี้จะกลายเป็นความเสียใจในวันหน้าจะมีหลายเรื่องมากครับใน1 วันที่เราเผลอละเลยจนกระทั่งวันหนึ่งมันกลายเป็นระเบิดเวลาคุณอาจจะเผลอโกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆกับคนสำคัญของคุณ คุณอาจจะปล่อยปละละเลยการดูแลตัวเองเล็กๆน้อยๆช่วงแรกมันอาจจะไม่เห็นผลอะไรแต่ในระยะยาวคุณจะเห็นผลทันตาครับทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากการผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นี่แหละครับโลกชีวิตโลกธุรกิจโลกความสำเร็จมันเป็นแบบนี้เสมอครับตอนนี้เรากำลังละเลยอะไรอยู่หรือเปล่าครับทีนี้ข้อที่3ครับ การมีแผนสำรองอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณล้มเหลว ผมมีเรื่องราวหนึ่งจะมาเล่าให้คุณฟังครับและนี่เป็นเรื่องราวสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดคลิปกัน ในวันศุกร์ที่13ตุลาคมปีคศ1972ครับนันโดปาราโดตื่นขึ้นมาหลังจากหมดสติไป48ชั่วโมงจากเหตุเครื่องบินตก เขาเพิ่งส่างเมาจากปาร์ตี้2 วันเต็มร่างกายของเขาเต็มไปด้วยศพและเพื่อนที่บาดเจ็บจำนวนมากเขาอยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเลหลายพันเมตรในหุบเขาและแน่นอนว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังอยู่ที่ไหนในตอนนั้นครับผู้โดยสารที่พบกับอุบัติเหตุนี้มีทั้งหมด45คนเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์เครื่องบินตกนะเขาเรียกว่าหุบเขาแอนดีสครับจนกระทั่งในตอนนั้นเอง1 สัปดาห์ผ่านไปเพื่อนและผู้รอดชีวิตคนอื่นๆก็ได้เอาอาหารที่เตรียมมากินกันจนหมดแล้วสิ่งที่เขาจะต้องทำต่อจากนั้นเพื่อที่จะมีชีวิตรอดก็คือการกินศพที่นอนเกลื่อนอยู่ตรงนั้นแหละครับแน่นอนว่าศพแรกที่พวกเขาเลือกก็เป็นศพของนักบินเพราะเขาถือว่านักบินต้องรับผิดชอบเหตุดังต่อไปนี้แต่นันโดปาราโดครับเขาเริ่มหิวโหยและเขาปฏิเสธที่จะต้องกินศพแม่กับน้องสาวของตัวเองเพราะแม่กับน้องสาวของเขาเสียชีวิตตอนเครื่องบินตก2 เดือนหลังจากเกิดอุบัติเหตุครับเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยเขาได้บ้างหรือเปล่าสิ่งที่เขาทำในตอนนั้นก็คือเขาตัดสินใจเดินขึ้นเขาครับเพื่อที่จะดูว่ามีบ้านคนแถวนั้นบ้างหรือเปล่าแต่เมื่อเดินขึ้นภูเขาไปสิ่งที่เขาพบเห็นครับมีแต่ภูเขาแล้วก็ภูเขามันมีแต่ความขาวโพลนครับคุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์นั้นคุณจะทำอย่างไร
แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับปาราโดและโรเบโตครับทั้งสองตัดสินใจเย็บวัสดุต่างๆเข้าด้วยกันให้เป็นถุงนอนสร้างเลื่อนลากแล้วก็ออกเดินทางพวกเขาใช้เวลา3วันในการปีนขึ้นไปยอดเขาสูงกว่า 4,500 เมตรได้สำเร็จและหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันครับพวกเขาเริ่มหมดแรงแต่พวกเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถถอยกลับไปได้แล้วเพราะเขามาไกลมากแล้วจนกระทั่งพวกเขามาเจอแอ่งน้ำแห่งหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านอาจจะเดินผ่านไปผ่านมาทั้งสองคนเจอชาวบ้านคนหนึ่งครับอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำทั้งสองคนจึงรีบโบกมือครับแล้วก็ส่งสัญญาณว่า SOS พวกเราเดือดร้อนมากตอนนี้เครื่องบินตกและไม่มีใครมาช่วยเราเลยโปรดให้คุณหาคนมาช่วยเราทีชาวบ้านเห็นแบบนั้นครับก็ตกใจไม่เข้าใจภาษามือครับแต่สื่อสารกันไปสื่อสารกันมาชาวบ้านเริ่มเข้าใจแล้วก็รีบกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อที่จะเรียกคนมาช่วยจนท้ายที่สุดสองคนนี้ก็รอดชีวิตครับแต่สิ่งที่น่าสนใจแล้วน่าตั้งคำถามมากเลยก็คืออะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้สองคนนี้ไม่ยอมแพ้เขาตอบมาสั้นๆครับพวกเขาเดินมาไกลมากแล้วไม่มีทางให้ถอยกลับไปต่อแล้วหากเขาถอยกลับไปโอกาสที่จะตายก็สูงมากเขาเลยต้องเลือกเส้นทางเดียวที่เขามีก็คือการเดินต่อไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่สะท้อนศักยภาพมนุษย์ครับเมื่อเราไม่มีแผนสำรองนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ดีที่จะทำให้เราสำเร็จครับเหตุผลเป็นแบบนี้ครับแผนสำรองคือน้ำหนักเพิ่มเติมที่คุณต้องแบกรับเป็นภาระที่คอยบั่นทอนแรงจูงใจคุณจะต้องพามันไปด้วยและมันมักจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ทำให้คุณเสียสมาธิบางครั้งคุณจะต้อง all in ครับใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียวผมอาจจะมีบทเรียนหนึ่งที่อยากจะแชร์กับทุกท่านครับในช่วงแรกเริ่มที่คุณเริ่มสร้างความสำเร็จเราอาจจะเคยได้ยินว่าอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวแต่ผมอาจจะเห็นต่างนิดนึงแล้วกันครับหากคุณเข้าใจสิ่งที่คุณทำจริงๆและคุณกล้าแลกชีวิตเพื่อสิ่งนี้ all in ครับสุดท้าย high risk high return ครับ the harder the challenge the bigger the dragon นั่นเองและนี่ก็คือบทเรียนที่เราพูดคุยกันจากหนังสือ The Diary of CEO นะครับหวังว่าทุกท่านจะได้ปรัชญาบางอย่างไปยกระดับชีวิตของตัวเองซึ่งเรารู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่มีส่วนในการช่วยคุณได้ค้นพบอิสรภาพแล้วยกระดับ wisdom ของตัวเองที่นี่ครับมีเกมร่วมสนุกเล็กๆน้อยๆครับคุณผู้ฟังไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแล้วเป็นการให้แบบ 100% ครับเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe คลิปนี้พร้อมคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับว่าคุณชอบเนื้อหาไหนในคลิปนี้มากที่สุดและอนาคตอยากให้ The Library ครับทำเนื้อหาแนวไหนอีกซึ่งสำหรับคุณผู้ฟังที่ตอบคำถามน่าสนใจครับเดี๋ยวทางสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กส์นะครับจะส่งหนังสือเล่มนี้ไปให้จำนวน5รางวัลครับคุณผู้ฟังได้ไปฟรีๆเลยครับเดี๋ยวทางผู้ร่วมงานของเราจะประกาศรายชื่อนะครับแล้วก็ DM มาใน Line @the library ได้เลยเดี๋ยวเราจะวางข้อมูลไว้ตรงแถบนี้นะครับเรามาร่วมสนุกกันอยากแจกหนังสือครับและนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ทางสำนักพิมพ์นามบีบุ๊กส์ได้ส่งมอบให้พวกเรามาร่วมสนุกด้วยกันเป็นเกียรติมากครับขอบคุณมากนะครับสำหรับแคมเปญนี้น่าสนใจมากครับและทีนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยูวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับกดข้างล่างเลยครับ